สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำมันโถขาวอวบนุ่มฟูกันค่ะมันโถสูตรนี้ไม่ใช้เนยขาวทำง่ายอร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะขั้นตอนแรกจะทำการทดสอบยีสต์ก่อนค่ะเนื่องจากเป็นยีสต์ที่ซื้อมานานแล้วนะคะถ้าเป็นยีสต์ที่เพื่อนๆซึ่งซื้อมาใหม่ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้ค่ะผสมน้ำอุ่นกับยีสต์แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะคนให้เข้ากันพักไว้ 15-20 นาทีค่ะถ้าเขาขึ้นฟูก็คือยังสามารถใช้ได้อยู่ถ้าขึ้นฟูแบบนี้ก็แสดงว่ายังใช้ได้อยู่ค่ะจากนั้นเราจะไปทำแป้งหัวเชื้อหรือสปันกันค่ะใส่แป้งเค้กลงไปจะใช้เป็นแป้งบัวแดงนะคะตามด้วยยีสต์ที่เราผสมกับน้ำอุ่นไว้ค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันพอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะเราก็จะทำการนวดค่ะสูตรนี้จะใช้ในปริมาณที่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะนวดมือค่ะนวดด้วยมือจนส่วนผสมเข้ากันดีเป็นก้อนนะคะจากนั้นให้พักหัวเชื้อไว้เพื่อให้ขึ้นฟูใช้เวลา 60-90 นาทีค่ะพอขึ้นฟูแบบนี้แล้วเราก็จะมาทำต่อค่ะใส่ส่วนผสมของโดนะคะก็จะมีแป้งเค้กค่ะใช้เป็นแป้งบัวแดงเหมือนเดิมนะคะตามด้วยผงฟูค่ะร่อนแป้งและผงฟูลงไปในตัวสปันค่ะจากนั้นใส่เกลือน้ำตาลทรายและน้ำเปล่าลงไปค่ะน้ำเปล่าก็ใช้เป็นอุณหภูมิปกติได้เลยนะคะใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันค่ะใช้ไม้พายคนตะล่อมให้เข้ากันพอคนเข้ากันดีก็จะนวดเขาด้วยมือต่อค่ะนวดส่วนผสมให้เข้ากันจนจับตัวเป็นก้อนนะคะจากนั้นทำหลุมตรงกลางค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปสูตรนี้ไม่ใช้เนยขาวนะคะแต่เราจะใช้น้ำมันพืชแทนค่ะหรือใครจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะนวดส่วนผสมจนเข้ากันดีจากนั้นจะนำมานวดบนแผ่นรองนวดต่อนะคะเราจะนวดด้วยมือนะคะจนกระทั่งส่วนผสมมีเนื้อเนียนและเป็นก้อนกลมค่ะใช้เวลานวดไม่นานนะคะจะนวดประมาณ5 นาทีก็ได้แล้วค่ะนวดจนเป็นก้อนกลมแบบนี้นะคะจากนั้นเราจะพักไว้ค่ะทาน้ำมันที่ภาชนะนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดกับภาชนะค่ะจากนั้นนำโดที่ได้นะคะไปพักไว้ในภาชนะค่ะเราจะพักแป้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีเพื่อให้เขาขึ้นฟู1 เท่านะคะพักโดไว้โดยปิดด้วยผ้าด้วยพลาสติกแรปหรือฝาแบบนี้ก็ได้ค่ะพอครบเวลาโดของเราก็จะขึ้นฟูขึ้นเป็น1 เท่านะคะจากนั้นเราจะนำไปขึ้นรูปค่ะโรยแป้งไปที่แผ่นรองนวดนะคะหรือใช้น้ำมันทาก็ได้ค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดกับแผ่นค่ะจากนั้นกดโดเพื่อไล่อากาศค่ะเสร็จแล้วก็ให้เรารีดแป้งให้แบนค่ะแล้วก็ให้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะก่อนที่จะม้วนนะคะจะฉีดพรมน้ำค่ะเพื่อให้แป้งติดกันไม่แยกตอนที่เรานึ่งนะคะให้เราค่อยๆม้วนโดเข้าหาตัวแบบนี้นะคะเสร็จแล้วให้จับส่วนของปลายโดนะคะให้แนบชิดติดกับตัวโดค่ะจะได้ไม่ปริแตกนะคะจากนั้นก็คลึงแป้งให้ได้ส่วนที่เท่าๆกันค่ะจะตัดออกเป็นทั้งหมด6 ชิ้นนะคะเพื่อนๆจะตัดใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะหลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำไปวางบนกระดาษค่ะจะใช้เป็นกระดาษถ้วยจีบที่เราทำคัพเค้กนะคะใช้เป็นกระดาษเบอร์3217ค่ะเสร็จแล้วก็นำไปวางในซึ้งนะคะเสร็จแล้วเราจะพักเขาไว้อีกประมาณ 15-20 นาทีก่อนที่จะนำไปนึ่งค่ะระหว่างที่รอพอใกล้จะครบ20 นาทีจะต้มน้ำให้เดือดจัดนะคะแล้วก็นำโดที่เราพักไว้มานึ่งค่ะโดที่เราพักไว้เขาก็จะขึ้นฟูประมาณเท่าตัวนะคะให้เรานึ่งด้วยไฟแรงค่ะจากนึ่งด้วยหม้อไฟฟ้านะคะใช้เวลาที่14 นาทีค่ะใช้ไฟแรงสูงสุดนะคะพอครบเวลาให้เรารีบยกฝาเร็วๆนะคะน้ำจะได้ไม่หยดลงแป้งค่ะ
เสร็จแล้วก็นำแป้งมันโถของเรามาพักไว้ให้อุ่นๆค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับมันโถสูตรหัวเชื้อไม่ใส่เนยขาวทำง่ายมากๆเลยค่ะมันโถนุ่มฟูขาวอวบน่าทานมากๆเลยค่ะตัวแป้งมีความนุ่มแล้วก็หอมนะคะมีความเหนียวแล้วก็นุ่มค่ะมันโถสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะรสชาติจะมีความหวานน้อยๆนะคะถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็อาจจะเติมน้ำตาลได้ค่ะสูตรนี้จะดัดแปลงจากครูอาร์ตนะคะขอบคุณครูอาร์ตสำหรับสูตรดีๆด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ